สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ที่แม่น้ำท่าจีนครับผมจะพาทุกคนมาดูโครงการหนึ่งซึ่งเขาตั้งใจพัฒนาให้เป็นชุมชนริมแม่น้ำครับโครงการนี้ชื่อโครงการชาญ The Riverside บรมราชชนนีของ Asset Wise ครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูโครงการกันเดี๋ยวเราไปล่องเรือกันก่อนครับทุกคนแม่น้ำท่าจีนเป็นแม่น้ำที่มีหลายชื่อมากครับเพราะมันเป็นแม่น้ำสำคัญที่ไหลผ่านชุมชนหลายจังหวัดครับจุดเริ่มต้นของแม่น้ำท่าจีนจะอยู่ที่ชัยนาทครับอันนั้นจะเป็นจุดที่เขาแยกออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาจะเรียกว่าคลองมะขามเท่าเพราะว่าประวัติดั้งเดิมของเขาเหมือนกับว่าจุดที่แยกออกมาตรงนั้นเนี่ยมันมีต้นมะขามแก่ๆอยู่ต้นหนึ่งเขาก็เลยเรียกว่าคลองมะขามเท่าครับพอไหลจากชัยนาทมาเนี่ยจะผ่านสุพรรณครับเขาก็เลยเรียกแม่น้ำช่วงที่ไหลผ่านสุพรรณนั้นว่าแม่น้ำสุพรรณครับพอถัดจากสุพรรณจะไหลผ่านมานครปฐมซึ่งสมัยก่อนจะไม่ได้เรียกว่าเมืองนครปฐมแต่เมืองที่ใหญ่ที่เป็นชุมชนใหญ่บริเวณที่ถัดจากสุพรรณลงมาตรงจุดนั้นเนี่ยเขาเรียกว่านครชัยศรีครับเมื่อก่อนนครชัยศรีเจริญมากแต่ปัจจุบันเป็นแค่อำเภอหนึ่งเท่านั้นเองดังนั้นแม่น้ำที่ไหลผ่านช่วงนครปฐมเกือบทั้งหมดก็เลยเรียกว่าแม่น้ำนครชัยศรีตามชื่อชุมชนครับพอถัดจากนครปฐมออกมาเนี่ยจะไหลผ่านสมุทรสาครก่อนไปลงทะเลที่อ่าวไทยครับซึ่งบริเวณสมุทรสาครเนี่ยเขาเรียกว่าแม่น้ำท่าจีนครับมันเลยเป็นแม่น้ำสายที่ยาวมากประมาณ300กิโลครับซึ่งแต่เดิมใช้เดินทางตั้งแต่ฝั่งอ่าวไทยลากยาวไปผ่านอยุธยาขึ้นเหนือไปถึงเชียงใหม่ก็ได้ครับแต่ปัจจุบันการเดินทางมันไม่ได้สะดวกเหมือนแต่ก่อนเพราะมันจะมีพวกเขื่อนพวกประตูน้ำกั้นลำน้ำเป็นระยะครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญอันหนึ่งที่ทุกคนชอบมากันก็คือตลาดดอนหวายครับเขาก็จะมีแบบร้านค้าร้านอาหารส่วนมากคนมาซื้อของกินกันการเดินทางสมัยก่อนโบราณเขาพายเรือมาแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามาทางรถกันเพราะว่ามันมีถนนเชื่อมทางด้านหน้าสะดวกเดินทางมาง่ายคนก็จะชอบมาช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ครับส่วนถ้าจะนั่งเรือมาก็มีที่จอดเรือแล้วก็ลงเรือไปเดินเล่นที่ตลาดได้นะครับแม่น้ำท่าจีนที่ทอดยาวออกมาอย่างที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังมันจะมีจุดตัดจุดหนึ่งที่สำคัญมากก็คือจุดตัดของแม่น้ำกับถนนบรมราชชนนีครับซึ่งก็จะมีสะพานข้ามแม่น้ำแบบนี้จุดนี้ถือเป็นจุดสำคัญครับเพราะว่ามันตัดกับถนนบรมราชชนนีที่วิ่งตรงเข้าใจกลางเมืองได้ทำให้การพัฒนาพื้นที่ริมแม่น้ำในช่วงบริเวณแถวนี้มันจะดูมีความเจริญมากครับเราจะเห็นบ้านหลังใหญ่ๆริมแม่น้ำชุมชนริมแม่น้ำที่ค่อนข้างจะคึกคักรวมไปถึงตลาดที่ทุกคนชอบมาอย่างตลาดดอนหวายด้วยครับที่มันเจริญและคึกคักก็เพราะว่ามันมีถนนตัดผ่านเชื่อมเข้ามายังบริเวณริมแม่น้ำด้วยทำให้ชุมชนหรือคนที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำที่แต่เดิมใช้เรือสัญจรแต่อย่างเดียวปัจจุบันเขาสามารถไปไหนต่อไหนได้โดยการใช้รถยนต์ครับซึ่งมันก็จะสะดวกกว่าแต่ก่อนมากครับน้ำในแม่น้ำถือว่าค่อนข้างมีคุณภาพดีเมื่อเปรียบเทียบกับแม่น้ำสายหลักที่ไหลผ่านเมืองหลายๆเส้นนะครับชาวบ้านริมคลองของที่นี่เขาก็ยังใช้น้ำในแม่น้ำเนี่ยในครัวเรือนอยู่เป็นปกติครับส่วนบริเวณริมคลองในแต่ละซีซั่นเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะมีการปลูกพืชปลูกผักอะไรกันหลายอย่างเพื่อเก็บขายครับซึ่งหนึ่งในผักยอดฮิตที่เขาผลิตขายส่งไปแทบจะทั่วประเทศก็คือผักบุ้งไทยครับเขาก็จะปลูกอยู่ริมแม่น้ำแบบนี้เลยทุกวันชาวบ้านเขาจะแจวเรือมาดูแลแปลงผักบุ้งของเขาเองครับซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในภาพที่น่ารักของชุมชนริมแม่น้ำสายนี้ครับเมื่อก่อนแม่น้ำนครชัยศรีเป็นหนึ่งในเส้นทางการคมนาคมขนส่งสินค้ารวมถึงพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรต่างๆของชาวบ้านในการส่งเข้าไปขายในเมืองครับแต่ในปัจจุบันเขาขนส่งทางบกสะดวกกว่าแต่ก็ยังจะมีเหลืออยู่ไม่กี่อย่างที่เขายังใช้เส้นทางทางน้ำอยู่อย่างเรือบรรทุกทรายนี้ครับเพราะว่ามันสะดวกขนได้เยอะแล้วก็เรียกว่าประหยัดต้นทุนที่สุดในการขนส่งแล้วครับพื้นที่ริมแม่น้ำหรือบ้านหลายๆหลังเนี่ยเขาก็จะทำเขื่อนหินหรือเขื่อนคอนกรีตเนี่ยกั้นพื้นที่ระหว่างตัวแม่น้ำกับตัวแปลงที่ดินเขาเพราะว่าบางจุดเนี่ยมันก็จะมีการกัดเซาะเป็นธรรมชาติแต่มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ตั้งของตัวที่ดินที่บริเวณริมแม่น้ำด้วยนะเพราะว่าถ้าบางจุดเนี่ยอยู่ในช่วงเว้ามันก็จะถูกกระแสน้ำเนี่ยกัดเซาะค่อนข้างเยอะควรที่จะต้องทำเขื่อนคอนกรีตหรือหาอะไรสักอย่างมากันการกัดเซาะของตลิ่งแต่ในบริเวณบางจุดเนี่ยที่เป็นพื้นที่แนวโค้งมันก็จะกลายเป็นที่งอกที่แม่น้ำจะพัดพาเอาตะกอนดินมากองถมบริเวณแปลงที่ดินให้มันมีพื้นที่งอกออกมาเรื่อยๆแต่ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านของที่นี่นะคือสมัยก่อนเขาคงไม่เอาหินไม่เอาคอนกรีตมาถมตลิ่งกันแต่เขาจะใช้วิธีการปลูกพืชปลูกไม้ยืนต้นหลายชนิดที่ทนน้ำท่วมได้อย่างพวกมะพร้าวบ้างพวกจิกมุจลินบ้างหรือพวกต้นลำพูบ้างพวกนี้มันจะมีรากช่วยเกาะยึดตลิ่งทำให้มันทนต่อการกัดเซาะได้ครับ
ที่แม่น้ำเขาจะมีจุดแวะดูอยู่หลายจุดแต่ที่เยอะมากๆก็คือวัดของย่านนี้ส่วนใหญ่เขาจะตั้งอยู่ติดแม่น้ำอยู่แล้วแหละเพราะว่าเมื่อก่อนแม่น้ำคือเส้นทางสัญจรที่สำคัญใครจะไปวัดหรือพระท่านเวลาจะไปบิณฑบาตบางทีก็ลงเรือแล้วก็พายเรือไปตามชุมชนชาวบ้านเขาก็จะมาใส่บาตรกันมาทำบุญกันหรือพายเรือมาวัดกันเป็นปกติครับแต่ในปัจจุบันเขาก็ไปทางรถกันหมดมันสะดวกกว่าแต่เวลาเรามาล่องเรือเราจะพบว่าวัดหลายๆวัดที่อยู่ริมแม่น้ำเขาจะมีจุดจอดเรือจุดขึ้นลงเพราะมันมีมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วครับตัวแม่น้ำเขาจะมีร้านคาเฟ่ดีๆกับร้านอาหารอร่อยๆหลายร้านนะแล้วหลายร้านเนี่ยเขาก็จะทำโป๊ะไว้ให้จอดเรือด้วยเดี๋ยวเราแวะกินกาแฟร้านนี้ก่อนครับไปกินกาแฟแล้วอย่าลืมซื้อของฝากจากนครชัยศรีกลับบ้านแถวนี้เขาจะนิยมปลูกพวกส้มโอพวกอะไรพวกนี้เยอะครับแล้วก็ส้มโอเขาหลายๆสวนก็รสชาติดีด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นบริบทของแม่น้ำท่าจีนที่อยู่ติดตัวโครงการครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูพื้นที่ภายในโครงการกันครับมีเรื่องนึงที่ผมยังไม่ได้บอกทุกคนก็คือโครงการนี้เขาออกแบบมาให้มันเป็นเหมือนกับ everyday vacation นะครับก็คือเป็นบ้านตากอากาศที่อยู่ได้ทุกวันครับทำไมผมถึงพูดแบบนี้ถ้าจะอธิบายให้ฟังแล้วเข้าใจง่ายๆขอพาไปดูทำเลหน้าโครงการกันก่อนครับโครงการจะตั้งอยู่ในส่วนของที่ดินแปลงใหญ่ของ Asset ไว้ที่อยู่ติดกับถนนบรมราชชนนีนะครับตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินแปลงใหญ่แปลงนี้จะอยู่ติดกับสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนตรงนี้จะอยู่เลยจากเซ็นทรัลสารยามาประมาณ5กิโลครับในปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ตรงด้านหน้าโครงการเนี่ยเขามีการทำถนนอยู่นะครับในอนาคตถนนตรงนี้เมื่อทำเสร็จแล้วมันจะเชื่อมกับสะพานอีกชุดหนึ่งที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับสะพานชุดนั้นเนี่ยทำให้ชาวบ้านที่ขับรถอยู่บนถนนคู่ขนานสามารถข้ามแม่น้ำมาเลยแล้วก็มาลงตรงจุดที่เป็นบริเวณด้านหน้าโครงการพอดีไม่ต้องยูเทิร์นใดๆครับพอลงจากสะพานปุ๊บก็เลี้ยวเข้าโครงการได้เลยส่วนตัวโครงการจะมีทางเข้าออกอีก2จุดครับจุดแรกจะอยู่ถัดออกไปตรงกับโครงการเอสตาครับกับอีกจุดหนึ่งจะวิ่งผ่านโครงการเอสตาไปเชื่อมกับซอยหอมเกล็ดครับซึ่งดังนั้นเราสามารถวิ่งไปทะลุออกพุทธมณฑลสาย7ได้ครับดังนั้นเมื่อสะพานชุดนี้สร้างเสร็จเราก็จะสามารถวนเข้าแล้วก็ออกจากโครงการวิ่งเข้าเมืองได้สะดวกกว่าเดิมเยอะเลยครับที่ดินแปลงใหญ่ผืนนี้ของ Asset ไว้ที่ด้านหน้าอยู่ติดกับถนนบรมราชชนนีส่วนทางด้านข้างที่อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนเขาก็จะทำเป็น Facility ริมแม่น้ำอยู่แล้วส่วนพื้นที่ด้านหน้าติดถนนเนี่ยต่อไปในอนาคตเขามีแผนที่จะทำเป็น Community Mall ครับซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดขึ้นเป็น Community Mall แล้วก็จะมีร้านค้าร้านอาหารคอยให้บริการกับคนที่ผ่านไปผ่านมาและลูกบ้านที่อยู่ทางด้านไหนก็คงสะดวกขึ้นอีกมากเลยครับกลับมาที่ตัวขับเฮ้าส์กันนะครับตัวขับเฮ้าส์เขาเนี่ยจะเป็นอาคาร2ชั้นครับซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีฟาซิลิตี้แยกการใช้งานกันเวลาเราเดินขึ้นมาขับเฮ้าส์จุดแรกที่เราจะเจอก็คือส่วนของล็อบบี้ซึ่งล็อบบี้ก็จะมีไว้สำหรับให้เรานั่งเล่นพบปะรับรองแขกมันเป็นพื้นที่สำคัญที่สามารถที่จะนั่งดูแม่น้ำได้ตลอดวันเพราะมันเป็นห้องติดแอร์ครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยตัวล็อบบี้ของเขาเขาจะใช้เป็นสำนักงานขายต่อไปในอนาคตเมื่อลูกบ้านเริ่มย้ายเข้ามาอยู่เยอะๆแล้วก็จะคืนพื้นที่ส่วนนี้ให้ลูกบ้านใช้เป็นล็อบบี้แบบปกติครับส่วนล็อบบี้เนี่ยจะมีพื้นที่ด้านนอกที่เป็นพื้นที่เซมิเอาท์ดอร์อยู่ใต้ชายคาให้ลูกบ้านสามารถที่จะนั่งเล่นรับลมตอนเช้าและตอนเย็นในช่วงวันที่อากาศดีได้ครับตัวพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำครับก็จะเป็นแลบพูลขนาดความกว้างประมาณ6เมตรความยาวประมาณ 26.5 เมตรสามารถว่ายออกกำลังกายได้เต็มที่ครับซึ่งตัวสระเนี่ยจะวางขนานไปกับตัวของแม่น้ำเลยทำให้เวลาเราว่ายน้ำเล่นเนี่ยจะได้บรรยากาศของตัวแม่น้ำด้วยครับพื้นที่ด้านข้างที่ติดสระก็จะทำเป็นพื้นที่น้ำตื้นปลูกต้นไม้แล้วก็ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นเป็นซังเกิลซีทอีก3จุดอยู่ทางด้านนี้ด้วยครับพื้นที่ระหว่างอาคารคลับเฮ้าส์กับตัวแม่น้ำมันยังเหลือระยะอีกนิดหน่อยเขาเลยทำเป็นสนามหญ้าอเนกประสงค์เพื่อไว้ให้ลูกบ้านจัดกิจกรรมจัดปาร์ตี้ริมแม่น้ำได้ในอนาคตครับส่วนพื้นที่ที่อยู่ติดกันทางด้านนี้เขาทำเป็นคิดรูมครับภายในเนี่ยก็จะมีของเล่นเด็กแล้วก็รับเด็กพร้อมๆกันใช้งานด้านในได้ประมาณสัก 5-6 คนครับโปรการใช้งานของพื้นที่ส่วนคลับเฮ้าส์เขาค่อนข้างออกแบบมาดีนะครับเพราะว่าพื้นที่อยู่ติดกันตรงนี้เขาทำเป็นโคคิทเช่นตัวโคคิทเช่นเนี่ยจะเป็นพื้นที่แปลกๆที่ไม่ค่อยมีในคลับเฮ้าส์ทั่วไปครับเขาทำเป็นห้องกระจกขนาดใหญ่ครับซึ่งสามารถที่จะเปิดประตูเข้าออกได้หรือในวันที่อากาศดีเราจะเปิดประตูออกทั้งหมดเพื่อรับบรรยากาศภายนอกก็ได้ครับ
พื้นที่ด้านในของโคคิทเช่นเนี่ยเขาจะจัดเตรียมเป็นพื้นที่นั่งรับประทานอาหารที่สามารถนั่งพร้อมกันได้10 ถึง 12 คนเลยครับส่วนทางด้านนู้นที่เป็นห้องจะเป็นห้องครัวครับที่เราสามารถที่จะเชิญเชฟจากภายนอกมาทำอาหารให้เรากินได้แบบจริงจังเลยหรือในวันที่เราอารมณ์ดีเราอาจจะชวนเพื่อนบ้านเรามาทำอะไรกินร่วมกันแล้วก็นั่งแชร์ทานอาหารร่วมกันที่ตรงนี้ก็ได้ครับหรือเวลาเราพาแขกไปใครมาแล้วมันถึงเวลาที่จะต้องรับประทานอาหารพอดีเราสามารถที่จะสั่งอาหารจากภายนอกเข้ามานั่งทานด้วยกันตรงนี้ก็ได้ครับมันก็เป็นความสะดวกที่เขาออกแบบไว้เผื่อลูกบ้านครับตัวสระว่ายน้ำเนี่ยมันยาวนะครับซึ่งเวลาว่ายน้ำเนี่ยมันจะยาวมาสุดที่ตรงนี้ครับส่วนถัดไปทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งแช่น้ำเล่นเป็นพื้นที่ผ่อนคลายแนวอารมณ์แบบรีสอร์ทครับส่วนถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็นบันไดสำหรับขึ้นไปใช้งานที่ชั้น2ซึ่งเขาจะมีลิฟต์ด้วยนะครับบางทีในบางวันเราไม่อยากเดินก็กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น2ได้ครับส่วนด้านในถัดเข้าไปเนี่ยก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงพร้อมล็อกเกอร์ครับเดินขึ้นมาชั้น2สิ่งแรกที่จะเจอก็คือพื้นที่นั่งเล่นครับจะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ชายคานะครับในวันปกติที่อากาศไม่ร้อนก็มานั่งเล่นดูแม่น้ำได้ครับแต่วันไหนที่อากาศร้อนเรานั่งที่ล็อบบี้ดีกว่าเปิดแอร์เย็นๆสบายกว่าเยอะครับพื้นที่ชั้น2ด้านบนเนี่ยตรงนี้เขาจะทำเป็นห้องมีตติ้งครับซึ่งภายในเนี่ยเขาก็จะจัดมาเป็นโต๊ะประชุมซึ่งจะนั่งได้ประมาณ12คนครับส่วนทางด้านนี้ก็จะติดเป็นจอทีวีไว้ให้สำหรับการทำ Presentation ประกอบการประชุมครับตัวห้องนี้ในอนาคตเวลากรรมการหมู่บ้านจะมาประชุมกันก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นกิจลักษณะได้บางวันเด็กๆเขาอยากจะมาติวหนังสือมาทำรายงานร่วมกันกับเพื่อนๆก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ครับหรือตัวเราเองเราอยากจะประชุมออนไลน์ก็มาใช้พื้นที่ห้องนี้ได้เช่นเดียวกันครับอันนี้ลูกบ้านสามารถบริหารจัดการร่วมกันได้อยู่แล้วครับส่วนอีกโซนฝั่งตรงข้ามกันจะเป็นโซนฝั่งออกกำลังกายครับซึ่งจะมีห้องอยู่2ห้องนี้จะเป็นห้องฟิตเนสครับภายในเขาก็จะจัดออกมาให้มีพื้นที่นั่งพักผ่อนมีตู้เย็นมีเคาน์เตอร์สำหรับวางของจุกจิกไว้ให้ส่วนอุปกรณ์ออกกำลังกายด้านในเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนของคาร์ดิโอซึ่งจะเฟซซิ่งออกไปยังฝั่งของแม่น้ำครับแล้วก็จะมีตัวแมชชีนกับตัวเวทรองรับการใช้งานพร้อมกันได้ 5-6 คนครับห้องที่อยู่ติดกันอีกฝั่งหนึ่งเขามีประตูเชื่อมกันแบบนี้ครับซึ่งตรงนี้เวลาเราเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะมาเจอส่วนห้องโยคะครับเราจะจัดเป็นคลาสโยคะก็ได้หรือบางวันเด็กๆเขาจะมาซ้อมเต้นกันหรือจะทำกิจกรรมออกกำลังกายเป็นกลุ่มก็ใช้พื้นที่ห้องนี้ได้ครับมันค่อนข้างอเนกประสงค์ครับส่วนกลางของโครงการมันไม่ได้มีแต่คลับเฮาส์นะครับมันมีพื้นที่สีเขียวที่เขาทำออกมาเป็นสวนด้วยซึ่งสวนที่เขาวางตำแหน่งไว้จะเป็นสวนที่อยู่ติดกับตัวแม่น้ำครับสวนติดแม่น้ำของตัวชาญเนี่ยจะมี2จุดครับจุดแรกก็คือตัวสนามหญ้าที่อยู่ติดกับตัวคลับเฮาส์นี่แหละกับอีกส่วนหนึ่งจะเป็นพื้นที่สวนขนาด1 ไร่อยู่ทางด้านนู้นครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ได้ปรับปรุงทำเป็นสวนนะครับแต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยตัวสวนตรงนู้นเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ลากไปเป็นภาพต่อเนื่องกับสวน1 ไร่ของโครงการเอสตาที่อยู่ติดกันครับทำให้เวลาเรามาใช้งานตรงจุดนี้แล้วมองออกไปทางด้านนู้นจะกลายเป็นพื้นที่สีเขียวเหมือนเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่รวมกันหลายไร่เลยครับเพราะอย่าลืมว่าตัวโครงการนี้มันมีที่ดินงอกออกมาจากส่วนของพื้นที่สวนทั้งโครงการชาญและทั้งโครงการเอสตาด้วยครับถนนเมนของตัวโครงการจะกว้าง12 เมตรนะครับส่วนถนนรองจะกว้าง8 เมตรครับริมถนนจะมีเสาไฟนะครับเขาไม่ได้เอาสายไฟลงดินแต่ว่าเวลาลากสายไฟเข้าบ้านอันนั้นจะฝังใต้ดินครับทำให้เวลาเรามองไปมันจะไม่มีสายไฟระยงระยางลากเข้าบ้านให้ดูเกะกะสายตาครับโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่นะครับแล้วก็จะมี Security แยกกันระหว่างเอสตากับตัวชาญรวมถึงต่อไปในอนาคตถ้าเกิดว่ามีโครงการอยู่ด้านหน้าก็จะมี Security เพิ่มอีกชั้นหนึ่งครับซึ่งก็น่าจะสร้างความอุ่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เยอะครับส่วนตัวโครงการเวลาเราเข้ามาดูเราจะเห็นว่ามันมีตัวลำรางหรือคลองซอยคลองย่อยลากเข้ามายังพื้นที่ภายในบริเวณโครงการด้วยซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการระบายน้ำนะครับพอถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะมีความกังวลใจนิดนึงสำหรับบ้านที่อยู่ติดแม่น้ำว่าเวลาช่วงหน้าฝนหรือน้ำหลากน้ำมันจะท่วมเข้ามาภายในตัวโครงการด้วยหรือเปล่าอันนี้ขอเล่าแบบนี้ครับโครงการมีการปรับพื้นที่ดินภายในโครงการให้มันสูงขึ้นจากถนนบรมราชชนนีครับถ้านับจากพื้นที่ชั้น1ของบ้านมันจะสูงกว่าถนนด้านนอกอยู่ประมาณสัก80 เซนติเมตรครับ
ส่วนตัวเรื่องของน้ำท่วมบริเวณส่วนที่ติดแม่น้ำของทางโครงการเขาจะทำเป็นเขื่อนและคันดินกันน้ำเข้ามายังโครงการอยู่แล้วครับส่วนที่อยู่ติดกันตรงใต้สะพานจุดยูเทิร์นที่น้ำมันมักจะขึ้นมาตรงจุดยูเทิร์นทางภาครัฐเขาก็มีการปรับปรุงทำสันเขื่อนกั้นน้ำไม่ให้น้ำมันหลากเข้ามายังบริเวณถนนครับซึ่งต่อไปในอนาคตก็คงแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมถนนได้แต่ในช่วงที่ฝนตกหนักจริงๆตัวโครงการเขาจะมีระบบบ่อพักและระบบปั๊มน้ำออกจากโครงการในกรณีที่น้ำมันระบายออกไปไม่ทันเนื่องจากฝนตกหนักครับบนที่ดิน43ไร่ของตัวโครงการเขาจะทำบ้านออกมา112หลังนะครับซึ่งจะมีบ้านให้เลือกอยู่4แบบครับแบบแรกเรียกว่าไอวี่ครับจะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นที่ดินเริ่มต้นประมาณ70ตารางวาครับตัวพื้นที่ใช้สอยของบ้านไทป์นี้อยู่ที่318ตารางเมตรเขาจัดออกมาเป็น4ห้องนอน5ห้องน้ำ1ห้องแม่บ้าน3ที่จอดรถราคาเริ่มต้นของบ้านไทป์นี้อยู่ที่15ล้านบาทครับแบบที่2เรียกว่า Shadow ครับซึ่งอันนี้จะเป็น Special Type นะครับเพราะมันมีอยู่แค่13หลังทั้งโครงการเองบ้าน Shadow จะเป็นบ้านแบบเดียวที่ตั้งอยู่ในที่ดินแบบแนวลึกครับที่ดินเริ่มต้นของบ้านไทป์นี้จะอยู่ที่ประมาณ100ตารางวาพื้นที่ใช้สอยอยู่389ตารางเมตรครับเขาจัดฟังก์ชันออกมาเป็น4ห้องนอน5ห้องน้ำ1ห้องแม่บ้าน3ที่จอดรถราคาเริ่มต้นของบ้านไทป์นี้อยู่ที่22.6ล้านบาทครับแบบที่3เรียกว่าบ้านแบบวอร์มครับอันนี้จะเป็นบ้านที่มีที่ดินเริ่มต้นอยู่ประมาณ100ตารางวาครับพื้นที่ใช้สอย421ตารางเมตรเขาจัดออกมาเป็น4ห้องนอน5ห้องน้ำ1ห้องแม่บ้าน4ที่จอดรถราคาเริ่มต้น24ล้านบาทครับส่วนแบบใหญ่สุดเนี่ยจะเรียกว่าบ้านชานครับที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่99ตารางวาอันนี้พื้นที่ใช้สอยจะใหญ่ที่สุดคือ433ตารางเมตรครับเขาจัดออกมาเป็น4ห้องนอน5ห้องน้ำ1ห้องแม่บ้าน4ที่จอดรถราคาเริ่มต้นอยู่ที่26.1ล้านบาทครับมาดูบ้านตัวอย่างกันบ้างครับบ้านของที่นี่เขาทำบ้านตัวอย่างมาให้ดูทั้ง4แบบเลยนะครับแต่แบบที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูคือไทป์ที่เรียกว่าวอร์มครับตัวบ้านไทป์นี้จะเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับและอย่างที่ผมบอกทุกคนไปว่าโครงการนี้เขาออกแบบโดยคำนึงถึงการทำให้บ้านเป็นเหมือนกับ vacation home หรือบ้านตากอากาศที่เราอยู่ได้ทุกวันดังนั้นวิธีการจัดพื้นที่ภายในและวิธีการจัดพื้นที่ใช้สอยของบ้านมันอาจจะแตกต่างไม่ซ้ำกับแบบที่เราคุ้นเคยนะครับอย่างแรกที่ผมจะบอกก็คือความเป็นบ้านหน้ากว้างมันทำให้ห้องเกือบทุกห้องพื้นที่เกือบทุกส่วนของตัวบ้านเนี่ยสามารถที่จะเทควิวรับลมรับความเป็นธรรมชาติของพื้นที่ภายในโครงการได้ครับซึ่งอันนี้มันจะเป็นข้อบวกที่สำคัญมากๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านที่เป็นบ้านหน้ากว้างมันจัดพื้นที่ภายในได้ง่ายครับตัวบ้านสร้างด้วยระบบ conventional ครับก็คือใช้เสาคานรับน้ำหนักผนังกั้นด้วยอิฐดังนั้นเอาจริงๆมันยืดหยุ่นครับเราสามารถที่จะรื้อทุบปรับพื้นที่ภายในบ้านได้ตามใจพอสมควรซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดีของบ้านที่สร้างแบบ conventional เมื่อเทียบกับบ้านแบบ precast อยู่แล้วครับส่วนจอดรถที่จะจอดใต้ชายคาได้ทั้งหมด4คันแบบนี้เลยครับส่วนเวลาเราจะเข้าออกบ้านเนี่ยจะมีประตูหลักให้เข้าออกจากทางด้านนี้ครับประตูด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นประตูทอสเทมครับซึ่งอันนี้จะเป็นประตูอลูมิเนียมประกอบจากโรงงานนะครับดังนั้นเวลาเราปิดมันจะซีลค่อนข้างสนิทดีแล้วก็ไม่ต้องมานั่งกังวลกับปัญหาเหมือนกับประตูไม้ครับส่วนมือจับจะได้เป็นแบบดิจิตอลดอร์ล็อกครับซึ่งก็ค่อนข้างใช้งานสะดวกเพราะมันเปิดได้ทั้งใส่รหัสสแกนนิ้วใช้การ์ดข้อดีของดิจิตอลดอร์ล็อกตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันสามารถที่จะเจนวันไทม์พาสเวิร์ดได้หมายความว่าเวลาเราจะให้ใครเข้าบ้านแบบชั่วคราวเช่นช่างมาซ่อมบำรุงนู่นนี่นั่นเราสามารถที่จะสร้างพาสเวิร์ดเปิดเข้าออกแบบชั่วคราวให้ใช้แบบครั้งเดียวก็ได้ครับรวมถึงมันสามารถที่จะเปิดปิดประตูผ่านทางแอปพลิเคชันมือถือได้ด้วยพอเดินเข้ามาส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือพื้นที่โฟเย่ตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นพื้นที่ดับเบิลวอลลุ่มตรงนี้เขาออกแบบมาให้เป็นจุดสำหรับนั่งใส่รองเท้าถอดรองเท้าก่อนที่จะออกจากบ้านครับพื้นที่ชั้นล่างก็จะแบ่งพื้นที่ออกมาเป็น2โซนครับโดยโซนด้านนี้จะเป็นโซนส่วนรับแขกครับส่วนอีกโซนหนึ่งทางฝั่งนู้นจะเป็น private zone ครับพื้นที่ตรงนี้เขาจัดออกมาเป็นโซฟานั่งเล่นดูทีวีครับเวลาแขกไปใครมาเปิดประตูเดินเข้ามาจะมาเจอส่วนพื้นที่ตรงนี้ก่อนครับระยะดูทีวีกับพื้นที่มันค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับเราจะขยับโซฟาเพื่อขยายขนาดทีวีให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้หรือเราจะจัดเป็นพื้นที่แบบที่เขาทำก็ได้ครับส่วนพื้นที่รับรองแขกจะอยู่ติดกับส่วนรับประทานอาหารครับซึ่งเขาไม่ได้มีผนังกั้นพื้นที่ส่วนรับประทานอาหารตรงนี้ก็จะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับนั่งได้ประมาณ8คนถึง10คนครับตรงส่วนของหัวโต๊ะทางด้านนี้เขาวางเป็นไอแลนด์สำหรับนั่งจิบเครื่องดื่มหรือทำอะไรทานง่ายๆก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ครับตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ซึ่งเขาวางซิงค์มาให้ด้วย
ส่วนครัวจริงๆจะอยู่ตรงนี้ครับซึ่งเขาจะมีประตูกั้นแบบมิดชิดตัวครัวจะแปลกกว่าบ้านอื่นนิดนึงตรงที่ว่าเขาวางตำแหน่งครัวไว้ที่หน้าบ้านครับซึ่งครัวเนี่ยจะทำเป็นเคาน์เตอร์ตัว U แบบนี้ครับตรงนี้เป็นส่วนที่วางเตาส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนสำหรับล้างเตรียมอาหารอะไรต่างๆส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่วางของเก็บข้าวของได้ครับตู้เย็นจะอยู่ทางด้านนี้ครับซึ่งบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาบิ้วเป็นตู้เย็นแบบซ่อนเข้าผนังไว้ให้แบบนี้ในความเป็นจริงพื้นที่ตรงนี้มันแล้วแต่เราจะใส่เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่แล้วเอาพวกเตาอบอะไรต่างๆไปไว้ทางฝั่งนู้นก็ได้ครับความที่บ้านมันเป็นบ้านหน้ากว้างดังนั้นการออกแบบ circulation ในการใช้งานมันจะต่อเนื่องกันค่อนข้างได้โฟลว์ที่ดีครับอย่างตรงนี้ประตูตรงนี้จะเป็นประตูส่วนกั้นกับพื้นที่ของเมดด้านนอกครับดังนั้นเมดเขาสามารถที่จะเปิดประตูเข้ามาทำครัวเตรียมอาหารให้เราในตอนเช้าได้พอเราอยากจะให้เมดเข้ามาเสิร์ฟอาหารเราก็แค่เปิดล็อกประตูนี้เมดเขาก็สามารถที่จะเอาอาหารมาเสิร์ฟในพื้นที่รับประทานอาหารได้ครับส่วนพื้นที่ของเมดจะอยู่ติดกันทางด้านนี้เลยครับโดยเขาทำเป็นพื้นที่สำหรับซักรีดเตรียมระบบน้ำไฟไว้ให้เสร็จสับเรียบร้อยครับจริงๆเราสามารถที่จะบิ้วตู้สำหรับเก็บข้าวของอะไรต่างๆให้เมดเขาทำงานและมีพื้นที่เก็บของสะดวกขึ้นที่ตรงนี้ก็ได้ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเมดซึ่งก็จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวครับพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เปิดเชื่อมกับส่วนของพื้นที่ซักล้างที่อยู่ด้านข้างบ้านครับถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นสเตชันให้เมดเขาทำงานได้ทั้งวันแบบสบายๆเราจะกั้นตรงนี้แล้วก็ทำเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแล้วก็ติดแอร์เพิ่มไว้ตรงนี้ก็ยังได้ครับบ้านหลังนี้เขาจะมีพื้นที่ดินด้านข้างบ้านด้วยครับตัวโครงการเขาจัดออกมาเป็นพื้นที่นั่งเล่นอเนกประสงค์แบบนี้ครับโดยการทำพื้นคอนกรีตแล้วก็ปูกระเบื้องแบบนี้ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นพื้นที่นั่งเล่นใต้ร่มไม้แบบนี้ครับส่วนทางด้านหลังก็ทำเป็นศาลาเล็กๆสำหรับนั่งเล่นได้บ้านลักษณะแบบนี้ถ้าอยู่ในเมืองมันอาจจะไม่ได้เป็นพื้นที่ที่น่าใช้งานเท่าไหร่เพราะมันคงจะร้อนและไม่ค่อยมีลมครับแต่อย่าลืมว่าตัวโครงการนี้มันอยู่ติดแม่น้ำที่มีลมโกรกค่อนข้างจะตลอดเวลาดังนั้นการทำพื้นที่นั่งเล่นแบบนี้มันก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ทำได้ครับอีกฝั่งหนึ่งของบ้านที่เป็นพื้นที่ private zone เขาก็จะวางตัวห้องน้ำสำหรับรับแขกไว้ด้านนี้ครับเป็นห้อง powder room สำหรับเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวล้างไม้ล้างมือได้มันจะอยู่ใกล้กับบันไดทางขึ้นลงชั้น2ครับรวมถึงใกล้กับประตูทางเข้าออกด้วยดังนั้นก่อนที่เราจะขึ้นรถออกไปนอกบ้านเราสามารถที่จะแวะเข้าห้องน้ำก่อนออกไปได้ครับชั้น1เนี่ยจะมีห้องนอนอยู่ด้านล่างด้วยครับซึ่งห้องนอนนี้เขาทำออกมาให้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุหรือสำหรับรับแขกได้ตัวห้องนอนมีสเปซค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับห้องนอนชั้น1ของหลายๆโครงการครับทางฝั่งนี้เขาก็เลยทำเป็นตู้เสื้อผ้าเต็มผนังได้เลยส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับตัวพื้นที่ด้านในตรงนี้ก็จะวางเป็นเตียง5 ฟุตไว้ให้ดูหัวเตียงจะมีช่องแสงที่สามารถที่จะวางโต๊ะหัวเตียงได้2 ชุดแบบนี้ครับปลายเตียงมีระยะดูทีวีค่อนข้างเหลือเฟือจะบิ้วเป็นตู้เต็มผนังก็ได้หรือจะทำเป็นไซส์บอร์ดแบบที่โครงการวางไว้ให้ดูก็ได้ครับเอาจริงสเปซห้องนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับเราจะวางเป็นเตียง6 ฟุตก็ได้จะวางเป็นเตียง5 ฟุตก็ได้หรือจะปรับเป็นพื้นที่อะไรอย่างอื่นก็ได้ครับมันขึ้นอยู่กับว่าห้องนี้อยู่กี่คนและห้องนี้เราอยากจะได้เป็นห้องผู้สูงอายุหรือห้องนอนรับรองแขกครับเดินขึ้นมาชั้น2ก็จะมีพื้นที่ common area ที่คนในบ้านมาใช้งานร่วมกันอีกชุดหนึ่งครับซึ่งตรงนี้เขาจะจัดออกมาเป็นเหมือนกับพื้นที่นั่งทำงานอเนกประสงค์ส่วนทางด้านนี้ก็จะทำเป็นพื้นที่ family area สำหรับมานั่งดูหนังดูละครพร้อมๆกันครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันจะมีระเบียงส่วนที่เราสามารถที่จะ take view ออกไปด้านนอกได้ครับมันจะมองเห็นตัวแม่น้ำและมองเห็นสวนของโครงการที่จะสร้างขึ้นในอนาคตด้วยครับซึ่งบ้านแต่ละหลังของที่นี่มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งแปลงที่ดินด้วยนะครับว่าเราจะมองเห็นวิวแม่น้ำหรือวิวสวนครับแปลงที่ดินแต่ละแปลงของบ้านในโครงการนี้ก็เลยมีราคาค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะครับเพราะมันได้วิวที่แตกต่างกันแบบนี้ด้วยครับด้านบนจะมีห้องนอนอยู่3 ห้องครับโดยห้องนอนเล็ก2 ห้องจะวางอยู่ทางฝั่งนี้ครับส่วนห้องนอน Master Bedroom จะอยู่ทางด้านนี้ครับโดยมีพื้นที่ Common Area ตรงกลางตรงนี้กั้นเพื่อให้แต่ละห้องเขามี private มีความเป็นส่วนตัวครับมาดูห้องนอนเล็กห้องนี้กันก่อนครับห้องนี้เดินเข้ามาจะเจอตู้เสื้อผ้าติดผนังทางฝั่งนี้ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะทำเป็นโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าอเนกประสงค์ครับส่วนตัวห้องนอนทางด้านนี้ก็จะวางเป็นเตียง5 ฟุตไว้ปลายเตียงมีระยะดูทีวีประมาณนี้ครับด้านข้างตรงนี้จะเป็นผนังกระจกเปิดรับวิวและระบายอากาศได้ครับส่วนตัวหัวเตียงจริงๆแล้วมีหน้าต่างอีก2 ชุดนะครับแต่เขาบิ้วเป็นผนังเลื่อนเปิดปิดได้แบบนี้ครับส่วนห้องน้ำของห้องนี้ก็จะค่อนข้างมาตรฐานนะครับก็จะมีอ่างล้างหน้าของอเมริกันสแตนดาร์ดตรงนี้ส่วนโถสุขภัณฑ์จะได้เป็นของอเมริกันสแตนดาร์ดเช่นเดียวกันพื้นที่อาบน้ำที่เป็นชาวเวอร์บ็อกของเขาก็จะมีระยะค่อนข้างมาตรฐานแบบนี้ครับ
ตัวห้องน้ำจะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้ทางฝั่งนี้ครับห้องนอนอีกห้องนึงจะอยู่ติดกันทางด้านนี้ครับตัวห้องนี้เวลาเดินเข้ามาเราจะเจอเตียงก่อนครับซึ่งเขาก็จะวางเป็นเตียง5 ฟุตหัวเตียงจะวางเป็นโต๊ะหัวเตียงให้ดู2 ชุดแบบนี้ครับส่วนปลายเตียงก็จะติดทีวีวางบนไซด์บอร์ดให้ดูแบบนี้ได้ครับทางฝั่งนี้ก็จะวางเป็นตู้เสื้อผ้าเข้าผนังส่วนปลายสุดเป็นโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าอเนกประสงค์ครับส่วนห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ซึ่งจัดออกมาแตกต่างจากห้องเมื่อกี้ครับโดยตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะวางเป็นเคาน์เตอร์ยาวไว้ให้ครับวัสดุที่ได้จะเหมือนกันจะเป็นโถสุขภัณฑ์กับอ่างล้างหน้าของอเมริกันสแตนดาร์ดครับส่วนชาวเวอร์บ็อกทางด้านนี้จะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้ด้วยครับทุกคนครับอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่เขาพยายามจะจัดห้องนอนออกมาให้ดูเป็นห้องนอนมาตรฐานครับแต่ในความเป็นจริงมันขึ้นอยู่กับเราเลยว่าคนที่อยู่ห้องนี้เขาเป็นใครถ้าเกิดเป็นเด็กหรือวัยรุ่นที่เขาอยู่คนเดียวเราอาจจะขยับเตียง5 ฟุตมาทางฝั่งนี้นิดนึงแล้วก็ทำเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์เป็นตัว L เข้ามุมไว้ตรงนู้นเพื่อให้เขามีพื้นที่นั่งทำงานภายในห้องก็ได้ครับห้องมาสเตอร์เบดรูมอยู่ฝั่งตรงข้ามจัดพื้นที่มาค่อนข้างแปลกครับพอเดินเข้ามาสิ่งแรกที่เจอก็คือเขาวางเตียง king size เอาไว้ทางด้านนี้ครับหัวเตียงจะอยู่ที่ผนังทางฝั่งประตูครับส่วนปลายเตียงจะมีระยะเยอะครับเขาก็เลยจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นมีทีวีวางเกือบจะเข้ามุมไว้แบบนี้ครับส่วนตัวห้องนอนเนี่ยจะออกแบบมาให้มันดูโปร่งๆโล่งๆไม่รกครับเพราะของที่ควรจะรกอย่างพวกเสื้อผ้าของจุกจิกอะไรต่างๆจะถูกแยกออกมาไว้อย่างห้องนี้ครับห้องนี้จะเป็นห้อง walk-in closet ขนาดใหญ่ครับซึ่งเขาจะวางเป็นตู้เสื้อผ้าตัวยูเข้าผนังแบบนี้ตรงกลางวางไอแลนด์สำหรับเก็บพวกแอคเซสซอรี่เครื่องแต่งตัวของประดับอะไรต่างๆไว้ในนี้ได้ครับส่วนทางด้านนี้มันตรงกับตำแหน่งช่องแสงด้านหน้าบ้านเขาก็เลยทำเป็นโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าอเนกประสงค์วางไว้แบบนี้ครับห้องน้ำจะอยู่ติดกันทางด้านนี้ครับภายในห้องน้ำเนี่ยเวลาเราเดินเข้ามาเราจะเจอตัวอ่างล้างหน้าฮิสเซนเฮอร์แยกกันแบบนี้ส่วนตรงนี้เขาก็จะวางเป็นอ่างอาบน้ำครับทางด้านนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของอเมริกันสแตนดาร์ดครับแต่ส่วนอาบน้ำที่เป็นชาวบ็อกจะอยู่อีกด้านหนึ่งทางด้านนี้ครับดูโครงการกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังครับว่าผมคิดยังไงกับตัวโครงการนี้เอาเรื่องของทำเลก่อนครับทำเลคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ตัวโครงการนี้มันสามารถเรียกว่าเป็น everyday vacation home ได้หรือเป็นม่านตากอากาศที่อยู่ได้ทุกวันนั่นแหละเพราะตัวโครงการเขาตั้งใจทำโครงการออกมาให้เป็นชุมชนริมน้ำเนื่องจากมันอยู่ติดแม่น้ำท่าจีนซึ่งแม่น้ำท่าจีนมันยาวมากครับผ่านหลายจังหวัดหลายพื้นที่และมีชื่อเรียกหลายชื่อด้วยแต่หนึ่งในจุดที่เป็นทำเลสำคัญที่ถือว่าเป็นพรามโลเคชั่นของแม่น้ำท่าจีนก็คือจุดตัดระหว่างตัวแม่น้ำกับถนนบรมราชชนนีครับตำแหน่งที่ตั้งของตัวโครงการที่อยู่ตรงจุดตัดระหว่างตัวถนนบรมราชชนนีกับแม่น้ำมันเลยเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ตัวโครงการสามารถพัฒนาออกมาเป็นกึ่งบ้านตากอากาศกึ่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ทุกวันครับเพราะบริบทของตัวแม่น้ำและพื้นที่ส่วนกลางที่อยู่ติดกับตัวแม่น้ำมันเอื้อให้การใช้ชีวิตมันดูผ่อนคลายมากกว่าโครงการปกติอยู่แล้วเวลาเรากลับมาบ้านหรือวันหยุดแค่เปิดประตูเดินออกไปจากบ้านไปนั่งเล่นที่คลับเฮาส์หรือสวนสาธารณะที่อยู่ติดแม่น้ำมันก็ได้บรรยากาศของบ้านตากอากาศแล้วครับส่วนปัจจัยสำคัญที่มันทำให้บ้านสามารถอยู่อาศัยได้จริงจังทุกวันก็คือถนนบรมราชชนนีครับมันยิงเข้าปิ่นเกล้าไปเชื่อมกับพื้นที่ตอนไหนที่เป็นพื้นที่ค้าขายเก่าแก่ของกรุงเทพอย่างย่านโรงพยาบาลศิริราชบางลำพูหรือเขตเมืองเก่าทางโซนนั้นได้ครับซึ่งถนนบรมราชชนนีในปัจจุบันเวลาเรามองหาบ้านในโครงการปัจจุบันที่เขากำลังสร้างขายกันมันขยับออกมาอยู่แถวพุทธมณฑลสาย3สาย4สาย5กันแล้วนะครับซึ่งขอบนอกที่เรียกว่าเป็นโหนดสำคัญก็คือพื้นที่ตรงย่านสารยาครับบริเวณนั้นก็จะมีการพัฒนาที่อยู่อาศัยทั้งทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวเกิดขึ้นกันคึกคักเลยครับจากถนนบรมราชชนนีหน้าสารยาถ้าเรายอมขับรถไกลออกมาอีกประมาณ10 นาทีก็จะเป็นทำเลที่ตั้งของโครงการนี้แล้วครับซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เป็นระยะที่ไกลจนเกินไปครับแต่ก็นั่นแหละครับทุกคนมันก็ขึ้นอยู่กับเราเองว่าเราจะยอมเดินทางไกลขึ้นอีกสักนิดเพื่อแลกกับคุณภาพชีวิตของโครงการที่เป็นชุมชนริมแม่น้ำแบบนี้หรือเปล่าครับโครงการนี้จะอยู่ในพื้นที่ดินแปลงใหญ่ของ Asset ไว้ที่จะมีการพัฒนาเพิ่มเติมอีกหลายอย่างนะครับอย่างตัวบ้านแนวราบนอกจากโครงการชานที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้มันยังมีโครงการที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือโครงการ Esta Serenity แต่จะเป็นบ้านในคนละเซกเมนต์กันครับตัว Asset ไว้ที่เป็นเจ้าของโครงการเขาตั้งใจพัฒนาพื้นที่แปลงใหญ่แปลงนี้
ให้เป็นคอมมูนิตี้ชุมชนอยู่อาศัยเพื่อที่ในอนาคตจะได้เพิ่มความคึกคักให้กับพื้นที่บริเวณนี้ขึ้นไปอีกด้วยส่วนพื้นที่ติดถนนบรมราชชนนีที่ยังเว้นว่างรอการพัฒนาอยู่ในอนาคตตามแผนมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นโครงการคอมมูนิตี้มอลล์ซึ่งก็จะทำให้มีร้านค้าร้านอาหารให้คนในหมู่บ้านพึ่งพิงได้สะดวกมากขึ้นไปอีกครับส่วนเวลาเราจะเลือกบ้านในโครงการนี้มันจะมีบ้านให้เลือก4แบบซึ่งแต่ละแบบเราสามารถมาเดินดูได้ด้วยตัวเองครับเพราะว่าเขามีบ้านตัวอย่างให้ดูทั้ง4แบบเลยเราสามารถเลือกได้เองเลยว่าครอบครัวเราเหมาะที่จะอยู่บ้านไซส์ไหนและฟังก์ชันยังไงครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้แต่ละคนเลือกยากก็คือเรื่องของทำเลบ้านครับทำเลบ้านภายในโครงการนี้มันจะแตกต่างกันเยอะครับจะมีบ้านที่อยู่ใกล้สวนกลาง Facility หรือสวนบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำหรือติดแม่น้ำหรือมองเห็นวิวแม่น้ำสวยๆซึ่งมันทำให้บ้านในแต่ละแปลงที่ดินมันมีความแตกต่างและมีความเฉพาะตัวไม่เหมือนกันดังนั้นเราต้องพิจารณาตัวเองให้ดีว่าเราชอบแบบไหนด้วยครับและถ้าอยากได้ของแรที่มีน้อยอย่างเช่นบ้านที่อยู่ติดสวนหรือเห็นวิวแม่น้ำหรือบ้านที่อยู่ติดลำรางคลองเล็กๆที่เชื่อมเข้ามายังโครงการอันนี้อาจจะต้องรีบมาจิ้มมาเลือกครับเพราะว่าบ้านลักษณะแบบนี้มันมีอยู่แค่ไม่กี่หลังเองครับโครงการนี้ไม่ได้มีแต่ข้อดีนะครับมันก็มีข้อเสียแทรกอยู่ในโครงการเหมือนกับทุกโครงการที่ผมพาไปดูนั่นแหละครับข้อเสียที่สำคัญของโครงการนี้มีอยู่2เรื่องครับเรื่องแรกก็คือระยะการเดินทางของตัวโครงการมันอาจจะไกลกว่าโครงการอื่นๆที่อยู่บนถนนบรมราชชนนีด้วยกันครับส่วนเรื่องที่2ก็คือเรื่องของขนาดบ้านครับบ้านของที่นี่จะเป็นบ้านไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับดังนั้นตัวแพ็กเกจของตัวบ้านมันจะเริ่มต้นที่ราคาระดับ15ล้านขึ้นไปครับส่วนบ้านหลังใหญ่ที่แพงสุดราคาขยับไปอยู่ระดับ 39.9 ล้านบาทเลยครับดังนั้นการจะเป็นเจ้าของบ้านที่นี่อาจจะต้องเตรียมวงเงินในกระเป๋าระดับ20ล้านบาทขึ้นไปเมื่อรวมการตกแต่งบ้านทั้งหมดครับซึ่งมันก็จะเป็นโครงการที่ค่อนข้างจำกัดกลุ่มผู้ซื้อพอสมควรเลยครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe ในช่อง YouTube Channel ของ Mr. O ครับหรือจะติดตามผ่าน Facebook Fanpage Mr. O ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ